ตอนนี้ก็ขับรถมาถึงที่อ่าวตะเล็ดนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือนะครับไปชมวิวทะเลกันหน่อยทางเข้าครับธรรมชาติมากเดี๋ยวเราก็จะเดินไปขึ้นเรือไปนั่งเรือชมวิวทะเลกันหน่อยนะครับเห็นคุณลุงบอกว่าใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงนะครับในการแบบชมนั่งเรือชมวิวเดี๋ยวเรารีบไปขึ้นเรือก่อนแต่แก๊งเราอยู่ข้างหน้านะครับไปดูกันวันนี้แดดดีมากนะครับคาดว่าทะเลน้ำน่าจะสวยมากติ้งมาถึงแล้วนี่ฮะสะพานฮะมันเป็นป่าโกงกลางแวบตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือชุมชนบ้านสำเร็จนะครับใช่คนน่าจะบอกว่าลงไปแบบลงไปเดินเล่นแหละหรือว่ามีใครอยากมาบอกเขาไปเดินเล่นมาแข่งว่ายน้ำแต่กลัวตัวดำโอ้ดูวิวครับดูวิวดูวิวเหลือกสักขนาดนี้นี่คนดำอยู่ทางนี้ดูดิขานี่ไม่รู้กี่ริ้วแล้วเนี่ยำโอ้แค่เดินแป๊บเดียวก็แดงแล้วเนี่ยกลัวดำก็อยู่บ้านครับครับผมสุดยอดเลย เคยไปสนามแข่งกันอยู่ข้างหน้าเส้นเลยก็ขาวจั่วเลยก่อนได้หนาวน้องซ้อมบ้างไปเลยน้องไม่ซ้อมเลยเรียกน้องเลยเหรอน้องพี่ซ้อมบ้างไปเลยทำไมขาวดูถูกไงดูถูกจริงๆแล้วเราอ่ะซ้อมทุกวีคเราซ้อมมันคือมาแล้วขึ้นนั่งเรือนี่ไปออนได้ยังจมเลยซ้ายก่อนเหยียบซ้ายนี่ก่อนจมพรวดไปอุ้ยกิมใจเย็นนะกิมอุ้ยทางเดินก็ไม่ง่ายอ้วนจับเชือกไว้ด้วยครับอ้วนจับเชือกไว้ด้วยมันไม่จับเชือกแล้วมันยิ่งเดินยากไม่ยากหรอกไปขึ้นเรือกันครับจับไว้หน่อยมีอย่างนี้เลยบอกแล้วมีอย่างนี้เลย ดูบ้างครับจะอ้วกแล้วเนี่ยขึ้นเรือจะอ้วกแล้วเนี่ยนี่ครับวันถ่ายวิดีโอใช่ถึงเรือแล้ว
ปล่อยให้เราขับเรือเองแล้ว เดี๋ยวทำพี่เฮงจริงๆด้วยอ่ะ ไอ้เฮงไอ้เฮง หรือว่าพี่เฮงต้องมานั่งข้างนี้รีบไปนั่งข้างน้อง ไอ้เฮงอะ ถ่ายวิดีโอครับ พอเห็นแบบนี้รู้เลยว่าจากสองชั้นเลยเหรอ ใกล้เคียง ได้เลยป่ะ ก็นี่ไงพี่เม้งลงไปก่อนปะหัวเรือออกข่าวแล้วหัวเรือขอบคุณครับได้เลยใช่ไหมครับถึงแล้วดูชั้นครับดูชั้นอันนี้อยู่บนหาดมันมีทางให้เข้าด้วยไหมครับโอ้ระวังมันมีทางให้เข้าได้ไหม ทางนั้นมีทางเดินไปได้นะ อ๋อเดินได้ใช่ไหมครับ ว้าว เนาะเหมือนเอาหินมาเรียงเลยไม่เหมือนแบบว่ามันเกิดจากธรรมชาติอะ เวทีพุ่มพวงอยู่ด้านโน้น อะไรนะครับ เวที เวทีพุ่มพวง ใช่ อืม อะไรนะ อ๋อตรงที่คนมาถ่ายรูปเยอะๆเวที เวที ลืมถอด ทำไม อามิงไม่สอนเหรอสอนได้เลย มาเอาไว้ข้างบน จะถ่ายชุดนี้ถ่ายรูปเหรอ ใช่เท่ดีนะ ขอบคุณครับ ใช่ ให้เขา ใช่ไหมอ่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปเดินรอบๆกันนะครับ ตรงที่เขาให้เดินได้ เดี๋ยวเอง ฮะ นั่นเลยเดินไป
ตรงโขดหินนั่นแหละครับ ตรงหิน ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเวทีพุ่มพวงกันครับ พวกเราอ่ะเซลฟี่หน่อยเร็ว ต้องหันทางนี้ไงอ๋อชั้นนี้ก็สวย นี่มาเซลฟี่ก่อน ทำมานะจะได้เห็นอันนี้ เฮ้ยเรื่อง ก มุ ล้อ ม งมัน ต่ำต้ ไม่ อง ได้ ยก กระ ให้ ดุก กู กระดิกนะ เรื่องมุมต่ำต้องยกให้กู ปาดเข้ามาก่อนปาดไหม ก็จากที่ลุงเขาแวะมาส่งนะครับ จุดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเวทีพุ่มพวงกัน เวทีพุ่มพวงนะฮะเวทีพุ่มพวงครับ เวทีพุ่มพวง นั่งแล้วเหลือลุงถ่ายนี่ อะไรเม้งอ่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นชั้น สวยครับ เดี๋ยวเราจะใช่ใช่นั่นน่ะอันนั้นมีท่าอยู่ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไหว้ขึ้นไปไหว้พระบนด้านบนกันนี่เป็นวัดที่อยู่บนหินกลางทะเลนะครับ ถ้าจะมาไหว้ก็ต้องนั่งเรือมาเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับคนไหน เนี่ยโอ้โหเข้าสูงอ่ะเราคิดว่าโดดขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะโดดทางไหนก็สูงอ่ะ เอาละครับ โอ้ปีน หรือว่ามันได้ยินเสียง เรือ
เรือแล่นด้วยแหละ ก็เลยกระโดด ใช่ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระหลวงปู่ทวดด้านบน เนี่ยเต็มเลยกินเลยดิเมื่อกี้ อ๋อเอาน้ำแค่นี้เอง อ๋อ ไอ้บ่อน้ำจืดใช่ป้ายสอนชี้มา ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมครับ หรือต้องออกข้างๆเหยียบได้ไหมได้ เหยียบดีๆโอเค จับไปให้แล้ว ไป พี่เม้งขอบคุณครับโอเคใช่ครับ ไม่ต้องรีบไปเลยชมเลยครับ เราจะลงไปชิมน้ำชิมอะไรกันได้นะ นี่ตามที่ไหนครับ นั่นแหละบ่อ น้ำ น้ำ ก่อนน้ำจืด ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่ไงหลวงปู่ทวดเหยียบ ตรงไหนครับ บ่อน้ำจืด ก้อนหินก้อนเล็ก นี่ไงเขามีป้ายอยู่บ่อน้ำจืดกลางทะเลเกา ระวังลื่นนะพี่เม้งหินไม่ลื่นนะ เดี๋ยวเราไปชิมน้ำกันนะครับ ครับบ่อน้ำจื เดี๋ยวเราจะส่งเสื้อเขียวไปทดลองชิมน้ำกัน เป็นน้ำจืดนะครับ อ๋อ อ้าวแล้วอย่างนี้น้ำท่วมมันก็เค็มนะครับ จืดเค็มเหรอครับ พอตอนเช้าน้ำมันลดแล้วก็น้ำจืด นี่มีหอยเยอะมากเลยนะเนี่ย อันนี้ชิมได้ไหม ชิมได้ ชิมได้ด้วยเหรอ ชาวประมงเขากินน้ำบ่อนี้ อ๋อ ชาวประมงของ เลือดอ่ะ จืด อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยพี่เม้งระวังพี่เม้งระวัง ใช่ใช่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ใช่คม ใช่ มันเป็นเปลือกหอย หอยคมมาก ไม่ได้เอาหลอดมาดิทำไงดี เฮ้ยน้ำใสอ่ะ ก็จืดเลยนะ จืดเลยใช่ป่ะ จืดเลย เจ๋งว่ะ จืดเลย ตำนานนะเนี่ยหลวงปู่ทวด อืม เลือดอ่ะอ๋อเหรอ มาเดี๋ยวผมออกให้ อ้าวแล้วน้องปูหายไปไหนแล้ววะประตูนี่ปูน้ำใสมากเลยอ่ะ น้ำจืดจริง สุดยอดอ่ะ ไม่น่าเชื่อ ใช่ ผมขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ฮะเกี่ยวอะไร พร้อม ไม่ขอตรงนี้ กัน5 คน พร้อมกัน5 คน ก็คือไม่ขอตรงนี้ครับ ไม่น่าเชื่อมากอ่ะทำไมถึงแบบเป็นบ่อน้ำจืดอย่างนี้ได้ อันนี้เป็น ยอด โดยเท้า อ๋อ มันหอย แปลกอะเนาะ อย่าเผลอจับนะตรงนี้ผม แล้วน้ำมันก็คือไหลออกมามันไม่มีน้ำเข้าไปเติมเป็นน้ำเค็ม ปะเราขึ้นข้างบนกัน พี่เม้งขึ้นได้ไหมเนี่ยกลัวความสูงไหมเนี่ย บันไดตลอด เดินตรงนี้เลย เดิน น้ำขึ้นใช่ไหมคะ น่าจะจริงๆตอนน้ำท่วม ผมว่ามันก็น่าจะเค็มนะ แต่แปลกมาก แต่พอมันน้ำลง ระวัง มันจะไม่เค็ม แต่บางคนมาช่วงที่ว่าน้ำมันท่วมอยู่ใช่ไหม ครับ เขาไปพยายามปิดฝาขวดแต่เอาอยู่แต่ก็มันยังมีความเค็ม อ๋อ เพราะว่าน้ำทะเลใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เกาะนุ้ยนะครับ ก็จะมีแบบมีพระองค์เล็กนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ก็มาไหว้สักการะกันได้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ข้างบนนี้ลมดีมาก
นี่ ถ้าเป็นช่วงหยุดยาวคนเยอะด้านบนเป็นหลวงปู่ทวดนะครับใหญ่ มาเซลฟี่ด้วยกันพอดี